คลิปนี้พามาดูการฝึกซ้อมและทำการรู้จักหน่วยบัญชาการตำรวจภูธรแห่งชาติของตุรกีกันครับหน่วยบัญชาการตำรวจภูธรหรือ Gendarmerie General Command เป็นหน่วยบัญชาการตำรวจภูธรแห่งชาติของตุรกีมีรากฐานมาจากองค์กรบังคับใช้กฎหมายทางทหารซูบาชีของจักรวรรดิออตโตมันมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนและความมั่นคงภายในพื้นที่นอกเขตอำนาจของตำรวจซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชนบทเป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายติดอาวุธปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเช่นป้องกันอาชญากรรมปกป้องทรัพย์สินและช่วยเหลือฝ่ายตุลาการที่ดำเนินงานภายใต้กระทรวงมหาดไทยของตุรกีและปฏิบัติหน้าที่เฉพาะที่กฎหมายกำหนดรวมถึงภารกิจที่เกี่ยวข้องกับทหารการต่อต้านการก่อการร้ายการปฏิบัติการใต้น้ำและการค้นหาและช่วยเหลือมีหน้าที่รับผิดชอบในการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนในพื้นที่ที่อยู่นอกเหนืออำนาจของกองกำลังตำรวจก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2382มีสำนักงานอยู่ใน81จังหวัดของตุรกีประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆเช่นความมั่นคงภายในหน่วยคอมมานโดและหน่วยการบินหน่วยนี้นับเป็นอีกกองกำลังที่มีฝีมือการต่อสู้ฉกาจฉกันเลยทีเดียวครับ